นะเจ้าผ่านมา3ทีมนะเจ้าแต่ละทีมดุเดือดมันมากนะเจ้ามาดูชั้นเชิงของทีมที่4นะเจ้าทีมบ่าวน้อยล้านนาเจอเจ้าจะกินเนี่ยมันมากันไหนเนี่ยเนี่ยเหรอผมเนี่ยคนที่2ก็คือร้อนด่าง